เมื่อพูดถึงมนุษย์ในยุคหินเก่าตอนปลายภาพจำที่หลายคนมักนึกถึงคือกลุ่มพรานป่าเร่ร่อนผู้สร้างสรรค์งานศิลปะอันวิจิตรการตาบนผนังถ้ำภาพวาดฝูงสัตว์ที่สวยงามราวกับมีชีวิตพวกเขาคือบรรพบุรุษผู้ส่งต่อนวัตกรรมและสุนทรียภาพมาสู่มนุษยชาติทว่าภายใต้ร่องรอยของอารยธรรมที่งดงามเหล่านั้นยังมีหลักฐานในถ้ำลึกทางตอนใต้ของประเทศโปแลนด์ถ้ำที่มีอายุย้อนไปได้ไกลกว่า 18,000 ปีพบโครงกระดูกของมนุษย์ด้วยกันถูกชำแหละและทุบทำลายอย่างเป็นระบบไม่ต่างจากการจัดการกับซากสัตว์ป่าซึ่งก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เคยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นพิธีกรรมบางอย่างแต่สุดท้ายทุกหลักฐานที่ค้นพบนั้นล่าสุดบ่งชี้ว่าเป็นการกินกันเองของมนุษย์ครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับวัฒนธรรมแมกดาเลเนียนคือหนึ่งในกลุ่มประชากรที่โดดเด่นที่สุดในยุโรปในช่วงปลายยุคน้ำแข็งโดยเจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วงประมาณ 20,000 ถึง 14,500 ปีก่อนกลุ่มคนเหล่านี้ได้รับการยกย่องจากนักมนุษยวิทยาว่าเป็นศิลปินแห่งยุคน้ำแข็งพวกเขาสร้างสรรค์งานศิลปะถ้ำอันโด่งดังระดับโลกเช่นที่ถ้ำลาสโกในฝรั่งเศสและถ้ำอันตามิราในสเปนนอกจากนี้ยังมีความเชี่ยวชาญขั้นสูงในการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ประณีตงดงามจากกระดูกเขาสัตว์และงาช้างแต่มิติที่ซ่อนเร้นของชาวแมกดาเลเนียนก็ถูกเปิดเผยขึ้นที่ถ้ำมาซึสกาในประเทศโปแลนด์ณที่แห่งนี้นักวิจัยได้ค้นพบความย้อนแย้งที่น่าตกใจเมื่อกลุ่มคนที่สามารถแกะสลักลวดลายอันอ่อนช้อยลงบนเขากวางกลับเป็นกลุ่มคนเดียวกับที่ลงมือชำแหละและบริโภคเนื้อของมนุษย์ด้วยกันเองการค้นพบนี้ท้าทายกรอบความคิดเดิมที่ว่าความเจริญทางสุนทรียภาพย่อมสวนทางกับความป่าเถื่อนรุนแรงเพราะสำหรับบรรพบุรุษของเราศิลปะและความโหดร้ายอาจจะเป็นเพียง2หน้ากากที่ถูกสลับสับเปลี่ยนเพื่อตอบสนองต่อเงื่อนไขการเอาชีวิตรอดในโลกที่หนาวเหน็บและโหดร้ายเท่านั้นเรื่องราวการไขปริศนานี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 เมื่อกอตฟริด ออสซอฟสกี้นักวรรณคดีชาวโปแลนด์ได้เข้าไปสำรวจและขุดค้นภายในถ้ำมาซึสกาในปี 1883 สิ่งที่เขาพบคือเศษกระดูกของมนุษย์ที่ปะปนอยู่กับขยะและกระดูกสัตว์ป่าจำนวนมากในเวลาต่อมามีการขุดค้นเพิ่มเติมในทศวรรษที่ 1960 ทำให้ชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์เหล่านี้ถูกรวบรวมและนำไปเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งเมืองคราคูฟกระดูกเหล่านี้ถูกเก็บลืมและเป็นที่ถกเถียงในแวดวงวิชาการมานานนับร้อยปีในช่วงทศวรรษที่ 1990 นักวิจัยบางคนตั้งข้อสังเกตว่าร่องรอยบนกระดูกอาจเกิดจากการกินคนแต่ก็ถูกโต้แย้งในเวลาต่อมาว่ามันน่าจะเป็นเพียงพฤติกรรมการจัดการศพหรือการเลือกเก็บรักษากะโหลกไว้เพื่อทำพิธีกรรมทางความเชื่อเท่านั้นโดยมองว่ามีร่องรอยถูกตัดน้อยเกินกว่าจะเป็นการชำแหละเพื่อบริโภคจนกระทั่งเทคโนโลยีในปัจจุบันก้าวหน้าขึ้นทีมนักวิจัยนานาชาติจากสเปนโปแลนด์และเยอรมนีได้กลับมาวิเคราะห์หลักฐานนี้อีกครั้งพวกเขาใช้กล้องจุลทรรศน์3มิติความละเอียดสูงสแกนพื้นผิวกระดูกอย่างละเอียดโดยเครื่องนี้จะสามารถแยกแยะรอยขีดข่วนตามธรรมชาติออกจากรอยมีดหินอันจงใจได้อย่างแม่นยำและสิ่งที่พวกเขาเห็นผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของถ้ำแห่งนี้ไปตลอดกาลเมื่อเข้าสู่กระบวนการชันสูตรข้อมูลที่ได้จากเศษกระดูกทั้งหมด61ชิ้นนักวิจัยประเมินจำนวนบุคคลขั้นต่ำได้อย่างน้อย10คนประกอบไปด้วยผู้ใหญ่6คนและเด็กอีก4คนชิ้นส่วนเหล่านี้มีอายุย้อนกลับไปประมาณ 18,000 ปีก่อนสิ่งที่ปรากฏชัดเจนบนกระดูกกว่า 67.9% คือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ซึ่งมีรอยตัดลึกรูปตัว V อันเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องมือหินที่ใช้แล่เนื้อร่องรอยเหล่านี้ฟ้องชัดว่าศพถูกจัดการทันทีที่เสียชีวิตรอยมีดที่ปรากฏบริเวณกะโหลกศีรษะและขากรรไกรบ่งบอกถึงขั้นตอนการถลกหนังหัวและการเลาะกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าออกอย่างชำนาญยิ่งไปกว่านั้นการชำแหละไม่ได้หยุดอยู่แค่ผิวหนังและกล้ามเนื้อ
นักวิจัยพบรอยแตกที่เกิดจากการจงใจทุบด้วยของแข็งบนกระดูกท่อนยาวอย่างกระดูกต้นขาและกระดูกต้นแขนเพื่อรีดเอาไขกระดูกออกมาบริโภคซึ่งเป็นแหล่งพลังงานและไขมันชั้นเยี่ยมในยุคน้ำแข็งและที่รุนแรงที่สุดคือกะโหลกศีรษะที่ถูกทุบทำลายเพื่อล้วงเข้าไปกินเนื้อสมองกะโหลกเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำมาประดิษฐ์เป็นถ้วยหรือถูกเก็บรักษาไว้อย่างทนุถนอมแต่ว่าพวกมันถูกจัดการราวกับเป็นเพียงซากสัตว์ที่รอการสกัดสารอาหารทั้งหมดก่อนจะถูกโยนทิ้งไปกระบวนการชำแหละตั้งแต่หัวจรดเท้าที่เกิดขึ้นกับคนทั้ง10คนอย่างเป็นระบบนี้ถือเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดครับว่านี่คือการจัดการร่างกายมนุษย์เพื่อการบริโภคไม่ใช่การประกอบพิธีกรรมส่งวิญญาณเพื่อทำความเข้าใจว่าพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนักวิทยาศาสตร์ได้เชื่อมโยงหลักฐานทางกระดูกเข้ากับข้อมูลการถอดรหัส DNA หรือพันธุกรรมที่ตกทอดมาในประชากรยุคหินเก่าการศึกษาพบความเชื่อมโยงที่น่าสนใจอย่างยิ่งระหว่างสายเลือดและพฤติกรรมทางวัฒนธรรมประชากรยุโรปในช่วงเวลาดังกล่าวมีความหลากหลายทางกรรมพันธุ์โดยกลุ่มคนที่มักมีส่วนพัวพันกับพฤติกรรมการบริโภคเนื้อมนุษย์มักจะพบว่ามีบรรพบุรุษอยู่ในสายเลือดที่เรียกว่าโกเยคิวทูซึ่งเป็นสายเลือดหลักของชาวแมกดาเลเนียนในขณะที่มนุษย์อีกกลุ่มที่อาศัยอยู่ในยุโรปใต้และบอลข่านซึ่งมีสายเลือดที่เรียกว่าวิลลาบรูนาหรือกลุ่มวัฒนธรรมเอพริเกรเวเทียนกลับมีพฤติกรรมการจัดการศพด้วยการฝังดินอย่างให้เกียรติตามปกติการเชื่อมโยงทางพันธุกรรมนี้เปิดเผยสิ่งใหม่ให้เราทราบว่าการกินเนื้อมนุษย์ในกลุ่มแมกดาเลเนียนอาจไม่ใช่พฤติกรรมที่เกิดจากความวิปริตผิดปกติของคนเพียงไม่กี่คนแต่มันเป็นพฤติกรรมทางวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกอยู่ในกลุ่มประชากรสายเลือดนี้ทั่วทั้งทวีปยุโรปไม่ว่าจะเป็นในฝรั่งเศสเยอรมนีเบลเยียมหรือที่โปแลนด์อย่างไรก็ตามแม้ว่าการกินคนจะเป็นเรื่องที่พบได้ในวัฒนธรรมของพวกเขาแต่รูปแบบและเจตนาที่แท้จริงเบื้องหลังการกินนั้นก็ยังคงมีความซับซ้อนที่รอการพิสูจน์คำถามที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนสงสัยคือทำไมพวกเขาจึงต้องกินมนุษย์ด้วยกันเหตุผลแรกที่คนมักนึกถึงคือความอดอยากหรือการเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่แร้นแค้นทว่าข้อมูลทางโบราณคดีที่ถ้ำมาซิสกากลับปฏิเสธสมมติฐานนี้อย่างสิ้นเชิงเพราะในชั้นดินเดียวกับที่พบกระดูกมนุษย์นักโบราณคดีได้ค้นพบกระดูกสัตว์จำนวนมหาศาลทั้งม้ากวางเรนเดียร์และแอนทิโลปไซก้าที่ถูกชำแหละเพื่อเป็นอาหารสิ่งนี้ยืนยันว่าบริเวณโดยรอบถ้ำนั้นมีทรัพยากรอาหารอุดมสมบูรณ์พวกเขาไม่ได้กำลังหิวโหยจนหน้ามืดตามัวแต่อย่างใดเมื่อตัดปัจจัยเรื่องของความอดอยากทิ้งไปนักมนุษยวิทยาจึงวิเคราะห์ความน่าจะเป็นไปสู่ทฤษฎีการกินเนื้อคนนอกกลุ่มหรือ warfare cannibalism การค้นพบว่ากระดูกของคนทั้ง10คนถูกทิ้งกระจัดกระจายอย่างไร้ความเคารพปะปนอยู่กับขยะเศษอาหารและกระดูกสัตว์เป็นสัญลักษณ์ของการทำลายล้างศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ขั้นสูงสุดเพื่อเน้นย้ำความซับซ้อนนี้หากเราเปรียบเทียบกับถ้ำกอล์ฟในประเทศอังกฤษซึ่งเป็นชนเผ่าสายเลือดแมกดาเลเนียนเหมือนกันที่นั่นพวกเขากินเนื้อมนุษย์เช่นกันแต่กะโหลกศีรษะจะถูกขัดเกลาอย่างประณีตเพื่อทำเป็นถ้วยน้ำและมีการแกะสลักลวดลายลงบนกระดูกซึ่งนักมนุษยวิทยาตีความว่านั่นคือพิธีกรรมภายในกลุ่มที่กระทำเพื่อรำลึกถึงผู้ตายทว่าที่มาซิสกานั้นร่องรอยมีเพียงความรวดเร็วเด็ดขาดและป่าเถื่อนศพของทั้ง10คนที่มีตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่นี้น่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหรือครอบครัวศัตรูที่ถูกโจมตีสังหารและถูกกลืนกินเพื่อประกาศชัยชนะและแสดงอำนาจเหนืออาณาเขตหากเรามองเหตุการณ์ฆาตกรรมหมู่ที่มาซิสกาผ่านแว่นขยายที่กว้างขึ้นเราจะเห็นภาพการเคลื่อนไหวของโลกทั้งใบที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดโศกนาฏกรรมนี้เมื่อประมาณ 18,000 ถึง 19,000 ปีก่อนโลกได้ผ่านพ้นจุดที่หนาวเหน็บที่สุดของยุคน้ำแข็งสูงสุดไปแล้วสภาพอากาศที่เริ่มอบอุ่นขึ้นทำให้ทานน้ำแข็งขนาดมหึมาที่เคยปกคลุมแผ่นดินค่อยๆละลายถอยร่นไปทางทิศเหนือเมื่อทุ่งหญ้าและพื้นที่ป่าเริ่มเปิดกว้างขึ้นกลุ่มพรานล่าสัตว์แมกดาเลเนียนที่เคยหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่หลบภัยทางตอนใต้ของฝรั่งเศสและสเปนจึงเริ่มอพยพขยายอาณาเขตตามฝูงสัตว์ขึ้นมาทางตอนกลางและตอนเหนือของยุโรปแต่การอพยพขยายเผ่าพันธุ์นี้นำมาซึ่งวิกฤตความแออัดการเติบโตของประชากรมนุษย์เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่พื้นที่และจุดยุทธศาสตร์ที่อุดมสมบูรณ์ในการล่าสัตว์เช่นหุบเขาปร่อนยิกกลับมีจำกัด
เมื่อความต้องการทรัพยากรพุ่งสูงขึ้นเหนือขีดจำกัดที่ธรรมชาติจะรองรับได้ความตึงเครียดระหว่างชนเผ่าผู้ล่าต่างถิ่นจึงปะทุขึ้นการปะทะกันเพื่อแย่งชิงพื้นที่ทำกินการแย่งชิงฝูงสัตว์จึงแปรเปลี่ยนเป็นการสังหารหมู่และพฤติกรรมการกินเนื้อศัตรูที่ถ้ำมาซิสกาก็อาจจะเป็นเพียงหนึ่งในสมรภูมิรบของสงครามทรัพยากรยุคน้ำแข็งที่กลุ่มมนุษย์ผู้หิวโหยในอำนาจและพื้นที่พยายามกำจัดคู่แข่งอย่างเหี้ยมโหดที่สุดที่ทางเข้าถ้ำมาซิสกานักโบราณคดีพบกะโหลกแอนติโลปไซก้าที่ถูกทาด้วยสีฝุ่นแดงวางทิ้งไว้สีแดงในยุคก่อนประวัติศาสตร์คือสัญลักษณ์ของเลือดความตายและพิธีกรรมกะโหลกสัตว์สีเลือดนี้อาจจะเป็นคำประกาศสิทธิ์หรือป้ายเตือนทางจิตวิทยาที่ปักไว้เพื่อข่มขวัญศัตรูหน้าใหม่ที่คิดจะย่างกรายเข้ามาในอาณาเขตของพวกเขาโลกปัจจุบันนั้นกำลังเผชิญกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศและความตึงเครียดทางสังคมไม่ต่างกันกระดูกที่แตกร้าวจากถ้ำในโปแลนด์อาจกำลังส่งเสียงเตือนมาถึงเราเพื่อตั้งคำถามว่าหากเราก้าวไปสู่จุดวิกฤตของการขาดแคลนเราจะเลือกทำรงไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์หรือจะปล่อยให้หน้ากากแห่งความศิวิไลซ์หลุดลอกออกไปเหมือนดังเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคน้ำแข็งเมื่อ 18,000 ปีก่อน